แต่ที่ผมรู้จักคุณผมก็รู้ว่าผมกับคุณเราจะต้องแต่งงานกันการแต่งงานบางทีอาจไม่ใช่คำตอบของความรักทั้งหมดที่เรามีก็ได้นะมันอาจเป็นเพียงแค่บางส่วนของคำว่ารักผมไม่เข้าใจว่าการที่เราได้แต่งงานกันมันยังไม่ใช่ความรักทั้งหมดที่มีเลยความรักบางทีมันไม่ได้อยู่ที่การแต่งงานหรอกนะมันอยู่ที่ว่าหลังแต่งงานเราจะยังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่าผมไม่รู้หรอกว่าผมรักคุณเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าความสุขในวันนี้คงไม่มีถ้าเราไม่ได้รักกันมากกว่าเดิมเวลาที่ผ่านมามันก็คือบททดสอบความรักของเราสองคนและเวลาเองก็จะทดสอบความรักของเราไปเรื่อยถ้า4ปีที่แต่งงานกันมาคุณยังคิดว่ามันไม่พอสำหรับความรักคุณไม่ต้องห่วงนะเพราะไม่ว่าอีกกี่ปีต่อไปจากนี้ผมจะยังรักคุณเสมอหนูก็รักพี่นะคะJoy of love.
ถ้าคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นความรักผมคิดว่ามันมากกว่านั้นคุณคืออนาคตต่อจากนี้สำหรับผม